โอ้จิตกันนี้เนี่ยแรงจริงครับ10 ปีแล้วครับยางหลังยังใช้ของเดิมอยู่ครับสาวที่ไหนโทรหาร้านอ๋อโอ้อยู่กันในคลิปครับผมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับยังอยู่กับ MU49 ครับช่วงนี้ก็คลิป 49 ก็จะเยอะหน่อยครับก็ปั่นเจ้าของนาก็มีรถเองนะครับแต่เป็น36เก่าแล้วครับรถประจำการแล้วเอารถใหม่ๆมาลงครับ36ก็เอาไว้ลากหญ้าให้วัวครับเมื่อสักครู่ก็ทีมงานเรียกไปขนข้าวครับเสียต้นใหญ่ๆนี่เจองานแบบนี้นี่ไปที่ไหนนี่กระจายที่นั่นครับก็ปั่นไว้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งครับแล้วก็มาปั่นอีกปั่นรอบ2ก็จะหว่านข้าวเลยครับถ้าที่ไม่ลมนะครับสามารถปั่นได้2 รอบจะสวยมากเลยแต่ถ้าที่ลมมากๆนี่เลยรอบ2ก็พอแล้วครับ2 รอบรอบแรกอาจจะไม่จมเท่าไหร่ครับแต่รอบ2นี่ไปตรงไหนก็มีแต่ที่จมครับรอบ3ไม่ต้องพูดเลยยังไงก็ไม่ได้ครับ
ทุกปีนี่ทีมงานปั่นนี่จะมีเสียเกมเสียจัดเสียโบ๊ทนะครับแต่3 คนนี้นี่ช่วงนี้ติดงานครับเสียจัดก็ยกมันนะครับติดเครื่องยกมันอเนกประสงค์ก็ยกไม่วัดไม่ไหวเลยครับมีงานทำทุกวันครับส่วนเสียโบ๊ทก็รถดำครับวิ่งงานรถดำส่วนสีเกมก็นู่นเลยครับรถเกี่ยวครับมีแต่ระดับเสียเย่ก็มีหนี้กันทุกคนครับถ้าไม่มีหนี้ก็ไม่ได้ขับเว้นไว้แต่มีเงินสดไปซื้อครับไม่มีหนี้ก็ได้ขับครับแต่ยุคนี้สมัยนี้นี่น้อยคนครับที่จะมีเงินสดไปซื้อนี่น้อยครับออก100 คนนี่ผมเชื่อว่า50%นี่คนทั้งนั้นครับรถไถตัวนี้ก็เยอะนะครับรถเกี่ยวครับรถเกี่ยวก็เยอะแล้วทุกวันนี้ถ้าบ้านผมนี่มีไม้คันหนึ่งนี่รถเกี่ยวแทบจะวิ่งชนกันนะครับรถมีอยู่105นี่มีอยู่3 คันครับ4 คันส่วน70ก็มีอยู่คันเดียวครับแต่ก็ช่วงมีก็มีครับรถเกี่ยวช่วงข้าวสุกเต็มที่ครับช่วงแรกๆก็ไม่เท่าไรหรอกฮะถูกต้องโอ้โหครับไป4 ครับฮะ
บุบาบุดงมาเลยครับว้าโอเคครับคลิปนี้ก็บายบายกันนี้แล้วกันครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ